ฟิลหรือว่าซาวไอเกมฟิลนะครับเป็นร้านที่อาศัยทางตะวันตกเฉียงใต้ของทวีปแอฟริกานะครับมาอยู่ช่วยเธอตอนนี้6 ปีกว่าแล้วอายุในนั้น10 ปีแล้ว